คุยข้างสตูวันนี้นะครับมาติดตามความคืบหน้าในเรื่องราวของคุณออยแสงสินนะครับและล่าสุดนี้นะครับอัยการก็ส่งฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ศาลก็ตัดสินมานะครับจำคุกออยแสงสิน1 ปีแต่เจ้าตัวยอมรับสารภาพนะครับก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับลดโทษไปเหลือเพียงแค่6 เดือนและไม่รอลงอาญาแต่อย่างใดครับดังนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้คงจะต้องติดตามกันต่อแต่ก่อนที่เจ้าตัวเองนะครับจะต้องเดินเข้าเรือนจำกันไปนะครับตามกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมนะครับล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาร่ายยาวนะครับเพื่อที่จะแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ครับบอกว่าสวัสดีครับผมออยแสงสินดังที่ทุกคนได้ติดตามข่าวและทราบข่าวมาบ้างแล้วผมเองต้องกราบขอโทษไปยังพี่น้องทุกๆคนรวมทั้งพี่น้องแฟนเพลงของผมด้วยที่ทำให้ผิดหวังกับกรณีที่เกิดขึ้นผมเองไม่ได้มาโพสต์เพื่อแก้ตัวแต่อย่างใดแต่ผมขออนุญาตโพสต์เพื่อเป็นคติเตือนใจสำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่รับงานแบบนี้อยู่หรือกำลังจะคิดรับงานแบบนี้อยู่ขอฝากให้คิดเยอะๆนะครับอย่าคิดน้อยเหมือนผมเพราะสิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มเสียและผมเองต้องกราบขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งจากใจเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อจากนี้ไปผมจะคิดให้เยอะขึ้นและเก็บเอามาเป็นบทเรียนเพื่อเตือนสติและเตือนใจของตัวเองมากๆว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกผมได้รับรู้และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรู้เท่าไม่ถึงการผมออยแสงสินต้องกราบขออภัยพี่ๆน้องๆทุกคนเป็นอย่างสูงและต้องกราบขออภัยในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและขอบคุณในทุกกำลังใจและก็มีการถามข่าวส่งกำลังใจมาให้ในทุกช่องทางด้วยครับแต่อย่าลืมครับกรณีของออยแสงสินนี้เป็นกรณีที่2ที่เกิดขึ้นและก็มีการจับกุมและดำเนินคดีแต่แว่วๆมาว่าเขากำลังจะไปรวบตึงนักร้องลูกทุ่งอินดี้อีกคนหนึ่งเร็วๆนี้รอติดตามครับ